على مفرق البرغلية غارة مباشرة هلا في قلب حدا غارة فيها หลังจากที่ฮิซบุลลอฮ์ปล่อยคลิปโดรนสอดแนมเมืองท่าไฮฟาเหนือฐานทัพทหารอิสราเอลซึ่งเป็นภาพคมชัด 16 ล้านพิกเซล ระบบ Full HD ขณะสื่ออิสราเอลระบุว่าเป็นสิ่งที่น่าอับอายที่สุดของกองทัพอิสราเอลส่วนนักข่าวอัลจาซีราประเมินว่าการเผยแพร่คลิปของฮิซบุลลอฮ์เป็นการตอบสนองต่อคำขู่ของอิสราเอลที่ว่าพร้อมที่จะทำสงครามเต็มรูปแบบเพื่อส่งสารว่าพวกเขาก็มีเขี้ยวเล็บและพร้อมรบเช่นกันอีกทั้งยังต้องการบอกว่าพวกเขามีเป้าหมายอยู่ในกำมือแล้วขณะที่สสแกกอริมีสและวุฒิสมาชิกเบนคาดินสองสมาชิกหลักของพรรคเดโมแครตในรัฐสภาสหรัฐก็ได้ลงนามในสัญญาการขายอาวุธครั้งใหญ่ให้กับอิสราเอลซึ่งรวมถึงเครื่องบินรบ F-15 จำนวน 50 ลำมูลค่ากว่า 18,000 ล้านบาทโดยที่ทั้งสองถูกกดดันอย่างหนักจากฝ่ายบริหารของโจไบเดนให้ลงนามอนุมัติหลังจากเขาทั้งสองระงับการขายอาวุธให้อิสราเอลมาเป็นเวลานานหลายเดือนแล้วและล่าสุดทางด้านอิสราเอลก็ได้แถลงข่าวเมื่อเย็นวันอังคารว่าเครื่องบินเจ็ตของกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ IDF ได้ทิ้งระเบิดใส่ฐานที่มั่นของกลุ่มฮิซบุลลอฮ์หลายแห่งทางตอนใต้ของเลบานอนรวมถึงสถานที่โครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มก่อการร้ายในพื้นที่เตเบโอไดเซและจิบเบนตลอดจนโครงสร้างทางทหารในเขตไอตาอัชชาบการโจมตีทางอากาศของ IDF เกิดขึ้นหลังจากที่กลุ่มฮิซบุลลอฮ์เผยแพร่คลิปโดรนสอดแนมเมืองท่าไฮฟาของอิสราเอลซึ่งผ่านระบบป้องกันทางอากาศของอิสราเอลเข้าไปได้เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาประธานาธิบดีไอแซค เฮอร์ซอกของอิสราเอลเตือนว่าอีกไม่นานอิสราเอลจะต้องตอบโต้การรุกรานของผู้ก่อการร้ายในไม่ช้าซึ่งในวันอังคาร IDF ก็ประกาศว่าแผนการรุกเลบานอนเพื่อกำจัดกลุ่มฮิซบุลลอฮ์ได้รับการตรวจสอบและอนุมัติแล้วขณะเดียวกันอิสราเอลแคชรัฐมนตรีต่างประเทศกล่าวว่าใกล้ถึงเวลาช่วงที่อิสราเอลจะตัดสินใจเปลี่ยนกฎและเกมเพื่อเล่นงานฮิซบุลลอฮ์และเลบานอนและขู่ว่าจะทำลายล้างกลุ่มฮิซบุลลอฮ์ในสงครามเบ็ดเสร็จและเตือนว่าหากเกิดสงครามอย่างเต็มรูปแบบกับกลุ่มฮิซบุลลอฮ์เลบานอนจะเป็นฝ่ายที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักแคชกล่าวในแถลงการโดยไม่สนใจข้อเรียกร้องของสหรัฐที่ต้องการให้อิสราเอลยับยั้งชั่งใจและแก้ปัญหาผ่านทางการทูตก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลกล่าวมาระยะหนึ่งแล้วว่าจะยกระดับปฏิบัติการทางทหารตามแนวชายแดนทางเหนือของประเทศที่ติดกับเลบานอนเพื่อตอบโต้กลุ่มฮิซบุลลอฮ์ซึ่งยิงขีปนาวุธและจรวดข้ามพรมแดนไปยังอิสราเอลอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่การสงครามในฉนวนกาซาเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปีที่แล้วฮิซบุลลอฮ์และ IDF ก็ได้แลกเปลี่ยนการยิงจรวดกันเป็นระยะข้ามชายแดนเลบานอนส่งผลให้ชาวอิสราเอลมากกว่า 53,000 คนและชาวเลบานอน 95,000 คนต้องเป็นผู้พลัดถิ่นทั้งนี้อิสราเอลและฮิซบุลลอฮ์เคยทำสงครามกัน 34 วันในปี 2549 โดยมีสาเหตุมาจากการโจมตีข้ามพรมแดนไปยังกาลิลีโดยกองกำลังติดอาวุธชีอะห์หลังจากนั้นหลายสัปดาห์ของการแลกเปลี่ยนการยิงปืนใหญ่ที่ไม่สามารถหาข้อสรุปได้ IDF ก็ได้เปิดฉากรุกภาคพื้นดินในเลบานอนแม้ว่าอิสราเอลจะอ้างชัยชนะในครั้งนั้นแต่เป็นที่เข้าใจกันอย่างกว้างขวางว่าการรบในครั้งนั้นเป็นชัยชนะของฮิซบุลลอฮ์ขณะเดียวกัน The Times of Israel มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่อาวุโสของสหรัฐออกมาชี้แจงว่าอิสราเอลไม่ได้อยู่เบื้องหลังการแจกจ่ายความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในฉนวนกาซาที่เป็นไปอย่างจำกัดบาบาร่าลีฟผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐฝ่ายกิจการตะวันออกใกล้กล่าวคำให้การต่อคณะอนุกรรมการวุฒิสภาโดยเธอยอมรับว่าความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในฉนวนกาซานั้นไม่เพียงพอซึ่งทุกคนรู้แต่ไม่ใช่เพราะอิสราเอลกำลังพยายามขัดขวางเธอบอกว่ามีปัจจัยหลายประการที่อยู่เบื้องหลังสถานการณ์ด้านมนุษยธรรมอันเลวร้ายนี้รวมถึงการพังทลายของอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยที่จำเป็นสำหรับการแจกจ่ายความช่วยเหลือเมื่อเข้าสู่ด่านคาเรมชาลอมทางตอนใต้ของฉนวนกาซาและว่าเมื่อกองกำลังอิสราเอลถอนกำลังกลุ่มแก๊งหรือพวกที่แสดงความรุนแรงหลายกลุ่มก็เข้ามาแสดงอำนาจทำให้สถานการณ์ถึงจุดที่เจ้าหน้าที่ฮามาสซึ่งมีจำนวนลดลงมากไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้พร้อมกับเสริมว่าเจ้าหน้าที่ด้านมนุษยธรรมกำลังเผชิญกับความเสี่ยงสูงอย่างมากและสหรัฐกำลังทำงานร่วมกับอิสราเอลเพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้บางส่วน
องค์กรช่วยเหลือต่างๆแย้งว่าปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลอย่างต่อเนื่องเป็นสาเหตุของปัญหาคอขวดในการแจกจ่ายสิ่งของโดยขบวนรถจะถูกจอดหรือถูกส่งกลับไปที่จุดตรวจของ IDF เป็นประจำแม้ว่าต้นเดือนสัปดาห์นี้อิสราเอลได้ประกาศหยุดยิงชั่วคราวทุกวันเพื่อให้มีการแจกจ่ายความช่วยเหลือเพิ่มเติมแต่กลุ่มบรรเทาทุกข์กล่าวว่ายังไม่มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ